สวัสดีไม้สบายดีไหมวันนี้ดูดีมากๆนายกำลังทำอะไรกำลังเตรียมอาหารค่ำเหรอฮะดูน่าอร่อยจังเลยนะสวัสดีโมสบายดีไหมนายดูเหนื่อยจังเลยนายควรจะพักสักหน่อยนะอะไรเหรออาจเป็นแค่ลมนะไม่ต้องห่วงนะไม้พระอาทิตย์กำลังตกแล้วนายควรเก็บข้าวโพดกลับบ้านก่อนที่จะมืดนะโอ้ไม่ข้าวโพดหายไปไหนไม้นายจะทำยังไงนายคิดว่ามีคนเอามันไปงั้นเหรอเอาละรอตรงนี้นะเราควรเรียกแมฟริกเขารู้ว่าต้องทำไงวู้ฮู้ว้าวสวัสดีมาร์ตี้เป็นไงบ้างแล้วนายล่ะแมฟริกLa capalabo ดูสนุกมากๆเลยมาร์ตี้มีเรื่องด่วนแมฟริกจะต้องรีบไปจัดการเขาจะรีบกลับมานะไม่ต้องห่วงสวัสดีมาลคัมนายกำลังหาอะไรอยู่กำลังค้นหาทางโบราณคดีอยู่เหรอได้เรื่องบ้างไหมขอโทษที่เข้ามาขัดจังหวะนะแต่มีเรื่องฉุกเฉินช่วยหน่อยได้ไหมแมฟริกมาแล้วเขาจะอธิบายทุกๆอย่างเอาล่ะไม้กำลังเตรียมอาหารค่ำอยู่ที่ไร่ข้าวโพดแล้วก็พบว่าข้าวโพดของเขาหายไปเขาต้องการมันสำหรับอาหารค่ำช่วยเขาหน่อยได้ไหมเอาล่ะไปกันเถอะเร็วเข้าไม้เราจะไปตามหาข้าวโพดของนายไม่ต้องเสียใจนะแมฟริกพานักสืบมาลคัมมาช่วยในคดีที่แปลกประหลาดนี้ด้วยไม้นายช่วยอธิบายให้มาลคัมฟังหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นไม้กำลังดำเนินกิจกรรมตามปกติอยู่ที่ไร่ข้าวโพดและกำลังเก็บข้าวโพดสำหรับอาหารมื้อค่ำตอนที่เขากลับมาที่กองข้าวโพดอีกทีมันก็หายไปแล้วมันแปลกมากๆไม้ตอนที่เกิดเหตุมีใครอยู่กับนายไหมเท่าที่ไม้รู้ก็ไม่มีนะถึงแม้ว่าเขาจะเห็นโมก่อนหน้านั้นเฮ้ยโมมาลคัมอยากจะถามสัก 2-3 ข้อน่ะใช้เวลาไม่นานหรอกนะนายไปทำอะไรที่ไร่ข้าวโพดวันนี้โมโมกำลังลากไม้กระดานเพื่อซ่อมโรงเก็บของเก่าที่เขาเคยเล่นสมัยเป็นเด็กแล้วทำไมเราไม่เห็นไม้พวกนั้นตอนนี้ล่ะโมเหนื่อยกับการลากไม้เขาจึงตัดสินใจพักสักครู่หนึ่งไม้ของเขาอยู่แถวๆกังหันลมนั่นแหละโมไม่ชอบให้มากล่าวหาแบบนี้ถ้าไม่มีหลักฐานนะ
อ่ะฮะ นั่นอ่ะ โมอาจจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับมาลคัม ซาลามายอง เราต้องหาร่องรอยเพิ่มเติม อ่ะฮะ อย่าหัวเสียนะมาลคัม เดี๋ยวเราก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ดูสิ รอยข้าวโพด ตามมันไปเร็ว อ๋อ โอ้ฮะ เอาล่ะทุกคน ยังมีร่องรอยของข้าวโพดอยู่ด้านหลังกังหันลม เราควรตามมันไป ดูว่ามันไปที่ไหน อ๋อ นั่นอะไรนะ ดูเหมือนเราจะเจอข้าวโพดของไม้แล้วนะ แต่มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงกัน เย้ ใช่แล้วกังหันลมพัดมันมาไอ้สงสัยกันแล้วนะทุกคน เฮ้ย เมาคัมต้องการจะขอโทษที่กล่าวหานายในตอนแรกนะโม นี่ได้ป่ะ เรารู้ดีว่ามันไม่ใช่นายหรอก เฮ้ยอะไร ทานอาหารให้อร่อยนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีไม้ดูเหมือนนายกำลังยุ่งอยู่กับการเก็บเกี่ยวนะ เกือบจะเสร็จแล้วใช่ไหม เหลือเชื่อไปเลยไม้ เย้ สวัสดีทุกคน พร้อมจะเล่นเขาวงกตกันไหม ควรบอกให้ไม้รู้นะ เขาอาจจะช่วยจัดการให้ได้ ไม้โมมาลคัมและแม็กซ์พร้อมจะลองเล่นเขาวงกตกันแล้วนะ ถ้าหากว่ามันพร้อมแล้ว เอาละทุกคนมีธง3 สีปักบนพื้น ใจกลางเขาวงกตโมนายสีเขียวมาลคัมนายสีน้ำเงิน และแม็กซ์นายสีแดง รถคันที่ไปเอาธงและออกมาได้เป็นคันแรกชนะ เข้าใจตามนี้นะ เยี่ยมขอให้สนุกและโชคดีนะ ไม่ง่ายเลยใช่ไหมทุกคน นายไม่อยากจะแยกกันเผื่อว่าใครคนหนึ่งไปที่ตรงกลางได้ก่อนใช่ไหม แต่ทุกคนมันต้องมีผู้ชนะนะ บางทีโมอาจชนะก็ได้ มีอะไรเหรอไหม ยังไม่มีวี่แววของพวกเขาเลยใช่ไหม มันใกล้จะมืดแล้ว นายควรจะเรียกแมฟเวอริก เขารู้ว่าต้องทำยังไง สวัสดีแมฟเวอริก นายดูดีและสะอาดมากเลยนะ นายไปร้านล้างรถมาใช่ไหมวันนี้ เราต้องการให้นายไปที่ฟาร์มหน่อย เพื่อนของนายต้องการความช่วยเหลือ นั่นน่าจะเป็นไม้ตอนนี้
วัสดีเมียแมปโบลิกกำลังเดินทางไปที่ฟาร์มของไม้มีเพื่อนของเราหายไปในเขาวงกฏฟางข้าวโพดเธอคิดว่าช่วยได้ไหมเยี่ยมงั้นไปกันเถอะไงไม้มีใครออกมาบ้างไหม ว้าว มาลคัมและแม็กซ์ไม่เป็นไรแล้ว พวกเขากำลังทะเลาะกันอยู่ นั่นโม เขาไม่เป็นไรด้วยเหมือนกัน นายกำลังจะเข้าไปในเขาวงกฏเพื่อตามหาพวกเขาใช่ไหมแมฟเวริกฮะนายต้องการให้พวกเขาหากันเองงั้นเหรอ พวกนายมาถึงตรงกลางแล้วแมฟเวริกแนะนำว่านายควรหยุดทะเลาะกัน แล้วร่วมมือกันหาทางออก โมยังอยู่ในนี้เหมือนกัน แต่ดูเหมือนเขาจะมาถึงก่อนนะ เพราะว่าธงสีเขียวของเขาหายไป ควรจะรีบหน่อย ถ้านายต้องการจะไล่เขาให้ทัน โมนายกำลังทำอะไร ทางออกอยู่ตรงหัวมุมนะทำไมนายไม่ออกจากเขาวงกฏล่ะ นายจะชนะนะ นายกำลังรอแม็กซ์แล้วมาลคัมเพื่อที่จะออกพร้อมกันงั้นเหรอ นายยอดเยี่ยมเลยโม นายกำลังจะไปตามเมียเพื่อที่จะนำพวกเขาออกมาใช่ไหมแมฟเวอริกโอ้เธอกำลังส่องไฟลงมา เพื่อที่ไฟหน้าของพวกเขาจะไม่ส่องเข้าตากันและกัน ดูเหมือนพวกนายจะไว้ใจในทักษะการแกะรอยของมาลคัมนะ และแม็กซ์มั่นใจว่าจะหาทางออกได้ โมทิ้งสัญลักษณ์เอาไว้ แต่พวกนายมัวแต่ทะเลาะกันจนลืมสังเกต เป็นความคิดที่ดีโม เข้าสู่เส้นชัยด้วยกัน นายรู้ได้ไงว่าโมจะนำทางให้ทุกคนออกมาได้แมฟเวอริกอันดับแรกนายรู้ว่าเขาเก่งเรื่องเขาวงกฏอันดับที่สองเขาคือเพื่อนที่ดีที่สุดของนายและอันดับที่สามเขาฉลาดกว่าที่คนอื่นๆคิดตอบได้ดีนะ ขอให้มีความสุขยามเย็นนะทุกคนแล้วเจอกันคราวหน้าโมที่น่าสงสารเขาพยายามจะทำแบบเดียวกับที่แมฟเวอริกทำโอ้ไม่โมเป็นอะไรไหมนายเจ็บเหรอฉันจะไปขอความช่วยเหลืออย่าขยับนะโอเคไหมสวัสดีแมฟเวอริกกำลังเต้นแอโรบิกเหรอมันยอดไปเลยแต่เรามีข่าวร้ายโมอยู่ที่ลานสเก็ตเขากำลังฝึกอยู่แต่โชคร้ายเขาตกลงมาตอนนี้เขาได้รับบาดเจ็บและขยับตัวไม่ได้เขามีรอยข่วนนายช่วยเขาได้ไหมฉันคิดว่าเราควรไปขอให้มิรันดาช่วยด้วยนะเขาจะดูแลแผลของโมสวัสดีมิรันดาฉันเห็นว่าเธอมีวิธีที่ทำให้อารมณ์ดีถึงแม้ว่าอากาศจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะแมฟเวอริกกำลังไปช่วยโมที่ได้รับบาดเจ็บที่ลานสเก็ตเธอมาช่วยแมฟเวอริกหน่อยได้ไหมเยี่ยมไปกันเลยโมเป็นรถมอนสเตอร์ที่แข็งแรงมากนะมิรันดาเธอรู้ว่าต้องทำยังไง
กำลังจะทาสีปิดรอยขีดข่วนของโม มาเ ดีมาก ฮ่าฮ่าเย่มาฮัม นายต้องการจะแสดงแบบที่แมฟริกทำเหรอ เว้ย บางที นายควรจะขอให้เขาทำให้ดูนะ ว่าเขาทำยังไง แม่แม่ นายพูดว่าไงนะแมฟริก นายจะแสดงให้เราดูเหรอ บ้าบ้าบ้าฮ่า ว้าว เหลือเชื่อไปเลย มันเยี่ยมมากแมฟริก ไม่มาบ้า มิแรนดา เราได้ยินมาว่า เธอก็ทำได้เหรอ โชว์ให้เราดูหน่อยได้ไหม มันสุดยอดไปเลยมิแรนดา โม ทำไมไม่ลองดูอีกทีล่ะ นายมีแชมเปี้ยน2 คันกำลังดูอยู่นะ นายต้องทำได้ดีกว่าเดิมแน่ๆ ดูสิโม อากาศยังแจ่มใสขึ้นมาเลย ฉันคิดว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีนะ เอานี่ไปโม นายจะรู้สึกมั่นใจขึ้น เมื่อฟังเพลง โอ้แม่ นี่เรื่องจริงใช่ไหม นี่คือสิ่งที่โมทำไม่ได้ เมื่อครั้งที่แล้ว เขาต้องทำมันให้ได้คราวนี้ โอ้พระเจ้า เย้ เขาทำมันได้ เฮ้ยฮ่าแม่ โม ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ว่านายทำมันได้ดีมาก ความจริงแล้ว โมเป็นรถมอนสเตอร์ที่มีพรสวรรค์นะ バナナ好了没有？ ขอให้มีความสุขกันนะ เฮ้ย เยี่ยมเลย โอ้ สนามฟุตบอลมอนสเตอร์ทาวน์ใกล้จะเสร็จแล้ว โอ้ มีอะไรผิดปกติเหรอแม็กซ์ โอ้แย่แล้วอุกาบาตพวกนายโชคดีนะ ที่มันไม่ตกใส่หัว มันทิ้งหลุมไว้บนพื้น ใหญ่มากเลยใช่ไหม Ambo bibi, lili mali babo. ไมโล มิช อย่าขับใกล้ขอบหลุม Ah. มันอาจจะอันตราย เราควรเรียกแมปริก เราต้องการความช่วยเหลือกู้ภัย ไมโลและมิช สวัสดีแมปริกกำลังเตรียมตัวดูฝนดาวตกคืนนี้เหรอ ดูเหมือนมันจะเริ่มแล้วนะ มีดาวหางตกลงมาที่สนามฟุตบอลมอนสเตอร์ทาวน์และไมโลกับมิชตกลงไปในปากปล่อง เราต้องการรถคันใหญ่ที่สุดของมอนสเตอร์ทาวน์ ถ้ามันได้เหรอเฮ้ฮ่า
banana, banana, ไหม banana. ดาวหางตกลงมาที่สนามฟุตบอล และเกมการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้น นายมาช่วยหน่อยได้ไหม ทุกคนไม่ต้องโทษว่าใครผิดหรอกไหมมาช่วยแล้ว ตอนนี้เอาพวกนายขึ้นมาก่อน โอเคพลัก โอ้แย่ละดูเหมือนเราต้องใช้แผน B มีไอเดียอื่นๆอีกไหมแมฟเวริก Huh. ไหมนายกลับไปหาแมฟเวริกได้ไหม เขาต้องการนาย ทำได้ดีมาก โอเค คราวนี้ ดึง นายช่วยได้นะแม็กซ์ จับเชือกไว้แล้วช่วยไม้ดึง ใช่แล้ว เราต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติม ไม่งั้นสนามก็จะไม่พร้อมสำหรับการแข่งขันรอบสุดท้าย ขอโทษที่มาขัดความสนุกนะ แต่เราต้องการนายไปที่สนามฟุตบอล มาหน่อยได้ไหม ไม่เป็นไรนะทุกคน ความช่วยเหลือกำลังมาแล้ว Oh no. Banana. Hey. น่าสิ้นหวัง Banana. เป็นความคิดที่ดีแมฟเวริก ผู้เล่นบางคนมาที่นี่แล้ว ให้พวกเขามาช่วยกันเถอะ Banana. Oh, I don't want. มันไม่ยุติธรรมนะมาร์ตี้ พวกเขาอาจจะคันเล็ก แต่พวกเขาก็แข็งแรงนะ นายช่วยเราเอาไมโลและมิชขึ้นมาจากหลุมได้ไหม เพื่อที่ไมค์จะได้เตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันรอบสุดท้าย พร้อมไหม 1 2 3 ดึง ได้ผลไหมแมฟริก เยี่ยม พวกเขาเคลื่อนตัวแล้ว แต่ยังช้าอยู่ ถ้าเราได้รับความช่วยเหลือเพิ่มอีกสักนิดล่ะ โอ้แมฟริกนั่นไม่ใช่ปัญหาเลย ถ้านายจะเป็นรถมอนสเตอร์ที่คันเล็กที่สุด นี่คือการทำงานเป็นทีม มันดีขึ้น เกือบแล้วทำต่อไปทุกคน เป็นทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยมเลยทุกคน มีอะไรเหรอไหม ใช่แล้ว ไหมยังมีงานที่ต้องทำอีก เยี่ยม สนามบอลพร้อมแล้ว เริ่มเกมรอบสุดท้ายกันเลย ขอให้สนุกกับเกมการแข่งขันนะทุกคน แล้วเจอกันคราวหน้า สวัสดีทุกคนกำลังทะเลาะอะไรกันอยู่ โอ้กำลังหาผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดกันเหรอ ทำไมไม่จัดแข่งหาผู้ที่แข็งแรงที่สุดไปเลยล่ะ ฉันมั่นใจว่าแมฟเฟอริกช่วยนายได้แน่ๆ เอาละฉันจะไปตามเขามา เฮ้ยแมฟเฟอริกกำลังทำอะไรอยู่ มันน่าประทับใจมากแมฟเฟอริก แม็กซ์และไมค์กำลังจัดแข่งหาผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด นายไปช่วยจัดการแข่งขันให้พวกเขาหน่อย ก่อนที่เขาจะได้รับบาดเจ็บ Huh.
pas la boue. มาเมา นั่นนะ Nana. สวัสดีเมียแลนดิ้งได้ดีมาก โอ้ มาเมา มีหนาโม Mama, pata. พร้อมจะจัดการแข่งขันไหม ดีเลย มีไอเดียสำหรับจัดการแข่งขันไหมแมฟริก มาเมาบินนามาดีลาลา Ha. โอ้ทุกคนมาช่วยกันจัดการแข่งขันด้วยเหรอ ตื่นได้แล้ว ได้เวลาแข่งแล้ว โอเคทุกคนนายต้องยกลูกบอลนี้ไปวางบนแท่น มันจะหนักขึ้นเรื่อยๆ คนที่ยกอันที่หนักที่สุดได้เป็นผู้ชนะเข้าใจไหม โอเค เริ่มเลย หมดเวลาแล้วทุกคน Nana, mama. Nana. ดูเหมือนไม้จะยกอันที่หนักที่สุดได้นะ มีหนาบา โอเคทุกคนคราวนี้นายต้องคว้างถังให้พ้นสิ่งกีดขวาง แต่ละอันจะหนักขึ้นเรื่อยๆ Ha. นายควรจะออกจากตรงนั้นนะแมฟริก นั่นนะมาลา Max โก นายคว้างถังที่หนักที่สุดได้ นายชนะในรอบนี้ Oh. มาเมาบินนามาดีลาลา นี่คือการวิ่งแข่งคันที่วิ่งเข้าเส้นชัยก่อน พร้อมกับแบกถังถ่วงน้ำหนัก จะชนะการแข่งขัน และจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในมอนสเตอร์ทาวน์พร้อมลุยไหม 3 2 1 ไปเลย ดูหนักกว่าที่คิดไว้ใช่ไหมฮะ เกิดอะไรขึ้นไหมทรายดูด โอ้ไม่ ใครก็ได้ช่วยที ฮ่า อ๋อ แมฟริกตัดสินให้เมียเป็นมอนสเตอร์ที่แข็งแกร่งที่สุด เธออุ้มไม้เข้าเส้นชัย พร้อมกับถังถ่วงน้ำหนักของไม้ด้วย ฮ่าฮ่าหลังจากนี้นายต้องกลับไปพักนะ โอ้ Ha. สวัสดีไมโลและมิดอากาศดีจังเลยนายกำลังไปไหนกัน โอ้โอดูเหมือนนายต้องเลือกสองเส้นทางนี้ จะไปทางไหนกันดี เร็วเข้าทุกคน อย่ามัวเถียงกัน จะไปทางไหน เอาล่ะ นายควรจะทายหัวก้อย เพื่อหาคำตอบ มิดนายเลือกหัว และไมโลเลือกก้อย ตามนี้นะ โอเค ด้านที่เป็นรถบรรทุกคือหัว และด้านที่มีหมายเลขคือก้อย เยี่ยมโยนเหรียญเลย โอเค มาดูกัน มันออกหัวนะทุกคน หมายความว่ามิดชนะ และสามารถเลือกทางที่เขาต้องการได้ ไมโล มิด ดูที่ต้นไม้นั่นสิ
คน ดูเหมือนว่ามีอะไรอยู่ด้านบนนั้นนะ ไปดูกันว่ามันคืออะไร ดูสิ มันคือเค้กก้อนยักษ์ แล้วมันไปทำอะไรอยู่บนนั้นน่ะ เป็นเค้กที่ดูน่ากินมากเลยไมโล ไม่ต้องการจะหยิบมันออกมาจากต้นไม้นะมิดถ้าหากว่ามันเป็นเค้กของคนอื่นล่ะ แต่เราเจอมันแล้วนะ จะคิดมากไปทำไมกัน ไม่ได้อีกแล้ว ไมโล มิดเจ้ารถเครนนายข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้ไหม เอาละโอเค ไม่ต้องห่วงแมฟริกจะเอานายออกมาได้ในไม่ช้า แต่รอแป๊บหนึ่งนะ สวัสดีแมฟริกกำลังมีความสุขกับอากาศดีๆอยู่ใช่ไหม แสงแดดสดใสและไอศครีม ไม่เลวเลยทีเดียว อ้าว พูดไม่ทันขาดคำ ไปดูกันเถอะว่าเกิดอะไรขึ้น นายรู้ว่าจำเป็นต้องทำอะไรนะแมฟริก 사람이야. ทุกคนช่างเป็นไอเดียที่ดี ที่จะเติมความสดชื่นในวันที่อากาศร้อนๆแบบนี้ สูดหายใจลึกๆแมฟริก และทำใจเย็นๆแม็กซ์ไมโลและมิดต้องการความช่วยเหลือ พวกเขาติดอยู่ในกองไฟและออกมาไม่ได้ ขอโทษนะมาร์ตี้แม็กซ์ต้องไปแล้ว แต่เขาจะกลับมาเล่นกับเธออีกนะ นายจะเลือกทางไหนแมฟริก ดูสินั่นมันเหรียญ พวกเขาจะต้องไปทางนั้น ดูควันสิ พวกนายควรจะรีบหน่อยนะ ไมโล มิดเป็นอะไรไหม รอหน่อยนะ ช้าลงหน่อยแมฟริก แม็กซ์กำลังจัดการ เหลือเชื่อเลยแม็กซ์ ขอบคุณมากนะ ที่ช่วยเหลือเจ้ารถเครน เป็นยังไงบ้างเจ้ารถเครน ขอบคุณนายด้วยนะแมฟริก เห็นไหมไม่มีอะไรต้องห่วงเลย ตอนนี้มิดยังสงสัยว่าเค้กมันมาแขวนอยู่บนต้นไม้ได้ยังไงกัน โอ้ใช่แล้วแมฟริกซ่อนเค้กวันเกิดให้เราทุกคน เพราะว่าเขารู้ว่ามันเป็นวันเกิดของเธอ เขาต้องการจะฉลองตอนกลางคืน เพราะว่ากลางวันมันร้อนเกินไป เอาละมันแสดงได้ถึงความกังวลใจของนายทั้งหมด นายคิดว่าเป็นความผิดของนายใช่ไหม ไม่เป็นไรหน้าแมฟริกทุกอย่างมันโอเคแล้ว ใช่แล้วไมโลได้เวลากินเค้กกันแล้ว โอ้เห็นด้วยใช่ไหมล่ะทุกคน มันต้องอร่อยแน่ๆ ค่อยๆหยิบนะ ทำได้ดีมาก ขอให้อร่อยกับเค้กวันเกิดนะเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่